นับตั้งแต่ปี 1986 ที่มีการค้นพบซากโบราณซานซิงตุยในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและได้มีการทำงานด้านโบราณคดีอย่างจริงจังทำให้ค้นพบหลุมทั้งหมด 6 หลุมซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหลุมบูชายันและโบราณวัตถุกว่า 13,000 รายการประกอบไปด้วยเครื่องสำริดทองหยกและงาช้างสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกเพราะเป็นร่องรอยสำคัญของอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองเมื่อกว่า 3,000 ปีที่แล้วก่อนจะสาบสูญไปทัสโรเซนผู้เชี่ยวชาญจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของอังกฤษยกให้การขุดค้นซานซิงตุยมีความโดดเด่นยิ่งกว่ารูปปั้นดินเผาในสุสานจินซีฮ่องเต้เสียอีกอับดุลเททูบจะพาไปทำความรู้จักกับความยิ่งใหญ่ของสมบัติจากซากโบราณซานซิงตุยพร้อมๆกันครับ 1. หน้ากากสำริดลูกตายื่นหน้ากากสำริดยักษ์ชิ้นนี้ทำขึ้นมาเป็นรูปใบหน้าที่ประกอบไปด้วยคิ้วหนาดวงตาโตคมกริบจมูกสั้นปากฉีกมีรอยยิ้มที่ดูพิลึกและมีหูที่กางราวกับปีกที่งอกออกมายิ่งไปกว่านั้นคือลูกตาที่ถลนออกมานอกเบ้าเชื่อกันว่าหน้ากากนี้สื่อถึงชานฉงบรรพบุรุษนักปกครองและเทพเจ้าที่โดดเด่นที่สุดของชาวชูโบราณซึ่งได้รับการบันทึกเอาไว้ว่ามีดวงตาโปนจึงมีการทำหน้ากากที่มีดวงตายื่นออกมาอย่างโดดเด่นเพื่อให้แน่ใจว่าบรรพบุรุษคนสำคัญของพวกเขามีสายตาที่ยาวไกลสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในระยะไกลๆได้ส่วนรอยตรงกลางหน้าผากมาจากความเชื่อที่ว่าฉานฉงมีรอยสักรูปดวงตาที่กลางหน้าผากขณะที่บางส่วนก็เชื่อว่าเขามีดวงตาที่3และนอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนที่เชื่อว่าหน้ากากสำริดลูกตายื่นเป็นตัวแทนของมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมาเยือนอาณาจักรโบราณแห่งนี้ 2. ประติมากรรมสำริดมนุษย์ยืนประติมากรรมที่ดูแปลกตาชิ้นนี้ประกอบไปด้วยฐานสี่เหลี่ยมสูง90เซนติเมตรและรูปปั้นมนุษย์สูง172เซนติเมตรการหล่อรูปปั้นขนาดเท่าตัวจริงด้วยสำริดซึ่งมีมูลค่าสูงมากในสมัยโบราณบ่งชี้ว่านี่อาจจะเป็นรูปเคารพของชนชั้นสูงรูปปั้นนี้ยังสวมอาภรณ์ผ้าไหม3ชั้นประกอบด้วยลายมังกรนกและตัวหนอนนักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นเสื้อคลุมของจักรพรรดิหรือชุดประกอบพิธีกรรมของนักบวชชั้นสูงนอกจากนี้ยังสวมมงกุฎลวดลายสัตว์ด้านหลังของศีรษะมีรอยสี่เหลี่ยมส่วนบริเวณเท้าที่เปลือยเปล่ามีกำไรล้อมรอบจุดที่น่าแปลกใจที่สุดของประติมากรรมมนุษย์ชิ้นนี้อยู่ที่ท่าทางของมือซึ่งมีรูกรวงอยู่ตรงกลางราวกับว่ากำลังถืออะไรบางอย่างนักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นงาช้างตัวแทนของสิ่งล้ำค่าและทรงพลังซึ่งนิยมใช้เป็นเครื่องบูชาถวายแด่เทพเจ้า 3. ประติมากรรมศีรษะมนุษย์สวมหน้ากากทองคำสมบัติชิ้นนี้ประกอบด้วยส่วนศีรษะทำมาจากสำริดปิดหน้าด้วยหน้ากากทองคำบริเวณด้านหลังของศีรษะยังพบรอยขีดคล้ายลักษณะของการถักเปียลงไปถึงบริเวณคอโดยมีความเชื่อว่าผู้ที่ครองราชบัลลังก์จะไว้ผมเปียเช่นนี้ในขณะที่นักบวชจะใช้ปิ่นปักผมบริเวณด้านหลังจึงเป็นไปได้ว่าประติมากรรมนี้เป็นรูปเคารพของผู้ปกครองนั่นเอง 4. ต้นไม้สำริดต้นไม้สำริดที่มีนกเกาะอยู่อย่างวิจิตรงดงามนี้นักวิชาการเชื่อว่าสื่อถึงตำนานโบราณเรื่องดวงอาทิตย์10ดวงที่ระบุว่ามีดวงอาทิตย์อยู่ทั้งสิ้น10ดวงผลัดกันทำหน้าที่แต่ว่าในแต่ละช่วงเวลานั้นจะมีดวงอาทิตย์เพียง1ดวงเท่านั้นในท้องฟ้าส่วนนกมีหน้าที่โอบอุ้มดวงอาทิตย์ไว้นกทั้ง9ตัวบนต้นไม้สำริดจึงเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์9ดวงที่กำลังพักผ่อนอยู่บนต้นไม้นั่นเอง 5. เครื่องสำริด3ชั้นเครื่องสำริดอันประกอบด้วยกันทั้งหมด3ชั้นเป็นสัญลักษณ์ของโลกทั้ง3ตามความเชื่อจักรวาลวิทยาในสมัยโบราณโดยชั้นล่างสุดเป็นรูปของสัตว์ที่เป็นเทพชั้นกลางเป็นมนุษย์ยืน4คนกำลังแบกยอดเขาชั้นบนสุดประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างมนุษย์และนกนอกจากเครื่องสำริดแล้วยังพบเครื่องมือหยกอีกเป็นจำนวนมากเช่นกริดรวมถึงเครื่องทองเช่นหน้ากากทองคำและไม้เท้าทองคำอีกด้วย 6. อาณาจักรชูที่สาบสูญซากโบราณแห่งนี้อาจจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรชูซึ่งเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในสมัยราชวงศ์ชางเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วในแหล่งอารยธรรมแม่น้ำแยงซีจากซากโบราณสถานที่ค้นพบแสดงให้เห็นว่ามีการประกอบพิธีกรรมของชนชั้นสูงการทำเกษตรกรรมปศุสัตว์หัตถกรรมและการสร้างสถาปัตยกรรมเหล่านี้ล้วนบ่งบอกถึงรากฐานของการเกิดสังคมที่เจริญแล้ว
และเป็นไปได้ว่ามีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างชาติพันธุ์ผ่านเส้นทางสายไหมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเริ่มต้นขึ้นที่บริเวณที่ราบเฉิงตูรวมถึงดินแดนใกล้เคียงงาช้างที่ขุดพบอาจได้มาจากการแลกเปลี่ยนกับเวียดนามหน้ากากทองคำอาจรับอิทธิพลจากอารยธรรมไมซีเนียนของกรีกโบราณส่วนการถือคาถาทองคำเพื่อแสดงออกถึงอำนาจคล้ายกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียและอารยธรรมเอเชียตะวันตกน่าเสียดายที่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าชาวชูมาจากไหนและเหตุใดอาณาจักรนี้จึงสูญหายไปนักวิชาการเชื่อว่าอาณาจักรชูอาจล่มสลายในสมัยปลายราชวงศ์ชางจากการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอาจเกิดการต่อสู้ระหว่างขั้วอำนาจราชวงศ์กับศาสนาเป็นไปได้ว่าผู้นำทางศาสนาเป็นฝ่ายชนะและย้ายศูนย์กลางไปที่เฉิงตูข้อเสนออีกอย่างคือเมืองถูกน้ำท่วมทำลายจึงต้องย้ายไปที่เฉิงตูงานด้านโบราณคดีในการขุดค้นซากโบราณซานซิงตุยยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับการค้นพบโบราณวัตถุล้ำค่าที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากใครมีโอกาสแวะไปเที่ยวที่เมืองกวางฮั่นมณฑลเสฉวนประเทศจีนอย่าลืมแวะชมสมบัติอันน่าทึ่งของอาณาจักรโบราณนี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์ซานซิงตุยครับ